กิดความทุกข์ ทุกข์ในจิตทุกข์ในใจทุกข์ในกายคนหาความสุขทางกายกันเยอะแต่ความสุขทางใจไม่ค่อยจะมีก็มีไม่มากเราอยู่กันไปไม่นานหรอกโยมอยู่กันไม่นานเดี๋ยวก็จากกันไปพัดพรากจากกันไปเป็นเรื่องของธรรมดาเพราะโลกนี้ต้องทำใจคนบางคนก็คิดใส่ใจตัวเองมากส่วนมากจะตามใจตัวเองไม่มองดูคนอื่นจิตใจมันก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยมีอารมณ์สุนทรีย์อะไรประมาณนี้คนเรามีศีล